เกือบทุกอย่างในชีวิตของเราต้องใช้เงินในการแลกเปลี่ยนเพื่อที่จะให้ได้สิ่งนั้นมามีการตีราคาให้มูลค่าแล้วสำหรับความสุขล่ะคะทุกท่านคิดว่าเราให้มูลค่าอย่างไรคลิปนี้ถาเลยชวนพี่ป้อมมาคุยกันต่อเรื่องความสุขในแง่มูลค่าค่ะพี่ป้อมวันนี้อยากจะมาคุยสนุกเกี่ยวกับเรื่องความสุขค่ะมันมีคำหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยสำหรับถามันคือคำว่ามูลค่าของความสุขมูลค่าของความสุขในความหมายของถาที่ถาตีความหมายให้คำนี้ก็คือเหมือนว่าเวลาเราจะได้ความสุขมาทีหนึ่งเราก็ต้องคอยไปซื้อหาเพื่อให้ได้มันมาอย่างเช่นว่าเราอยากได้นาฬิกาอยากได้กระเป๋ารองเท้าหรือว่าเราอยากจะไปเที่ยวเราก็ต้องแบบโอ้ยเที่ยวเมืองไทยก็สุขยังไม่พอต้องไปเที่ยวเมืองนอกนะเอเชียก็ไม่พอต้องไปยุโรปนะแล้วมันเหมือนมูลค่ามันก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะมันเหมือนความสุขมีราคามีค่าใช้จ่ายที่ต้องแลกมาใช่แล้วค่าใช้จ่ายนี้สูงขึ้นตามวัยด้วยเหมือนว่าเราได้อันนี้มาแล้วมันพอใจแล้วเราเคยไปได้มันมาแล้วพอนานวันอันเนี้ยมันไม่พอแล้วมันต้องแพงกว่านี้สิมันน่าจะสุกกว่านี้สิเราก็แบบมีต้องอัปเกรดด้วยต้องจ่ายเพิ่มอีกใช่นั่งแบบเครื่องบินชั้นประหยัดก็ไม่พอนะไม่สุกพอนะต้องไปนั่งชั้นธุรกิจนั่ง First Class เพื่อจะได้เอาไปลงโซเชียลว่าฉันนั่ง First Class นะประมาณอย่างเงี้ยพี่ป้อมอยากจะมาคุยกับพี่ป้อมว่าแบบเวลาคนเราไปต้องไปไขว่คว้าไปซื้อหาความสุขแบบอย่างเงี้ยมาค่ะในแง่ของจิตวิญญาณอะเรารู้อยู่หรอกว่าพวกเนี้ยมันไม่จีรังยั่งยืนเลยอะแต่ว่าในด้านจิตวิญญาณนะคะเราจะทำยังไงให้การหาความสุขจากการต้องไปซื้อหาเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นความสุขที่มันมีมูลค่าทางใจได้มากๆเนี่ยทำยังไงได้บ้างคะพี่ป้อมก่อนอื่นพี่ป้อมยังอยากให้เรารู้ค่าหรือไม่จำเป็นต้องปฏิเสธหรือกวาดทิ้งเนาะกับไอ้ความสุขแบบที่พูดถึงเนี้ยหากว่าใครบางคนมีกำลังแบบนั้นมีกำลังซื้อมีกำลังจ่ายเขาอยากได้อะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาใช่ไหมก็ทำไปเถอะไม่ได้อยากให้จะรู้สึกว่าแบบสิ่งเหล่านั้นไม่ควรไม่เอาหรือทำอยู่ต้องเลิกไม่นะพี่ป้อมรู้สึกว่าความสุขก็คือความสุขอะอะไรก็ตามที่ทำให้หัวใจเบิกบานทำให้เรามีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะด้วยอะถ้าได้ซื้อได้ทำได้ใช้แล้วมันแฮปปี้แล้วเรามีกำลังที่จะได้มันมาโดยชอบทำโดยสุจริตพี่ป้อมว่ามันโอเคนะมันคือความสุขแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือเมื่อเราเห็นใครบางคนมีความสุขแบบนี้แบบที่เขาทำแบบที่เขาซื้อมาได้อะแต่เราไม่ได้มีกำลังแบบนั้นอันนี้ต่างหากที่มันจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นเยอะเลยคือสำหรับคนที่เขามีกำลังมันถือว่าค่าใช้จ่ายเล็กน้อยนะก็ได้อันนี้มาแล้วแต่ไออันเดียวกันกับเขาเนี่ยแหละสำหรับเรามันโอ้โหมันหมดเนื้อหมดตัวเลยนะเนี่ยถึงจะได้รถคันนั้นสักคันหนึ่งมาขี่เนี่ยเนาะต้องไปยืมเงินคนอื่นมาด้วยนะบางทีคราวนี้แหละมันจะเริ่มแบบว่าดูมันเป็นความสุขที่ยากเย็นแล้วเอาจริงๆลงทุนไปขนาดนั้นจะมาพบอีตอนหลังว่ามันไม่จีรังยั่งยืนซะอีกคราวนี้เราดูรู้สึกว่ามันมีมูลค่าจริงหรือเปล่าหรือมันเป็นแค่ภาพลวงตาลวงใจเราที่คิดว่ามันจะทำให้เราเป็นสุขได้จริงๆนั้นก็เลยมองดูว่าเรื่องของมูลค่าของความสุขครับจริงๆทุกอย่างมันก็มีค่าใช้จ่ายนะแต่ว่าค่าใช้จ่ายในตรงนี้ที่ต้องถามพูดมันอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องทรัพย์สินเงินทองภายนอกที่ต้องแลกกันมาเนาะแต่จริงๆเราจะมีความสุขเราก็จ่ายเหมือนกันเนาะแล้วมีความสุขอะไรไหมคะที่เราไม่ต้องจ่ายเลยจริงๆที่พี่ป้อมบอกว่าเราต้องจ่ายเนี่ยเหมือนเราต้องเสียไปมันไม่ได้เป็นเรื่องเงินแล้วเนาะเช่นเราเอาความทุกข์ออกไปเราได้ความสุขมาโอ้ยจริงๆเราอยากได้ความสุขเหรอแค่จ่ายด้วยความทุกข์จ่ายด้วยความทุกข์ออกไปเอาความทุกข์จ่ายออกไปแล้วก็รับความสุขมาโอ้โหความสุขคุ้มค่ามากเลยนะถ้าอย่างนั้นยินดีจ่ายไหมเนี่ยค่าใช้จ่ายของเธอคือเอาความเศร้าออกไปเถอะเอาความคิดไร้ประโยชน์ทิ้งไปเอาอะไรก็ตามที่มันไร้ค่าแลกมันมากับความสุขหรือในความหมายอีกทีหนึ่งจริงๆคือความสุขมันไม่ได้มีราคาสิ่งที่ไร้ค่าที่สุดที่เราเก็บไว้นี่แหละที่ต้องจ่ายมันออกไปและความสุขที่ยิ่งใหญ่จะหวนมาจะกลับคืนแต่คำว่าแบบเอาความสุขจ่ายออกไปบางคนก็ยังไม่รู้เลยว่าฉันเป็นอยู่เนี่ยคือความทุกข์มันคือสุขปลอมๆอยู่แบบเนี้ยต้องทำยังไงให้เขาตระหนักถึงเรื่องพี่ป้องก็ว่ามันก็เป็นเวลาด้วยนะ
มันมีฤดูกาลมีจังหวะเวลาของเราแต่ละคนเนาะใครบางคนก็จะยังไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งเสียหายเนาะกับการที่เขาจะทำแบบนี้อยู่เมื่อกี้ที่พูดถึงเรื่องวัยด้วยเนาะเด็กๆเฝ้าแต่เล่นตุ๊กตา24 ชั่วโมงใช้เวลามากมายไปกับตุ๊กตาหมีสมมุติเนาะแล้วเขาก็รู้สึกมันมีค่ามากเลยนะกับการใช้จ่ายเวลาของเขาไปกับตุ๊กตาหมีตัวเดียวเนี่ยแต่แน่นอนถ้าเธอกำลังเรียนอยู่ในมัธยม หรือแค่ชั้นประถมเนี่ยจะเล่นตุ๊กตาหมีใช้เวลาไปหลายชั่วโมงเนี่ยดูไม่คุ้มค่าแล้วใช่ไหมถ้าในความหมายนี้คือราคาแต่ว่าเด็กมัธยมมาเล่นตุ๊กตาทั้งวี่ทั้งวันดูจะไร้สาระหรือไร้ค่าแล้วเนาะใช้เวลาอย่างอื่นไม่มีคุณค่าใช่ไหมแต่สำหรับเจ้าเด็กน้อยโอ้มันควรค่านะที่เขาจะได้เล่นทั้งวันจนหลับไปกับตุ๊กตาหรือตื่นขึ้นมาก็เอามันไปนู่นไปนี่กับฉันด้วยเนี่ยดังนั้นจริงๆแล้วมันไม่มีทฤษฎีจริงๆหรือเป็นสูตรสำเร็จที่เราจะไปบอกไปวัดไปตัดสินใครว่าไม่ได้ใช่หรือไม่ใช่เนาะเพราะถึงบอกว่าจริงๆความสุขเป็นประสบการณ์ส่วนตัวเวลาที่เราจะคิดเนี่ยเราต้องคิดบนพื้นฐานของเราแต่ละคนเลยนะเอาจริงๆแล้วว่าการจะเอาไปเปรียบเทียบหรือเอาไปวัดกันเนี่ยเราไม่เหมือนกันไงผู้คนไม่เหมือนกันแบ็คกราวด์ไม่เหมือนกันความเป็นมาหรือแม้กระทั่งฐานะการเงินหรืออะไรก็ตามแต่เนาะหรือแม้กระทั่งระดับของสติปัญญาโอ้ยบางคนแบบซาบซึ้งมากอ่านหนังสือนี้แล้วแบบจ่ายเล่มนี้หลายร้อยหรือหลายพันก็ยินยอมมาเนี่ยนะกับอีหนังสือเล่มนี้ที่แบบว่าฉันก็มีกำลังจ่ายเนาะแต่ค่าอ่านไม่รู้เรื่องอ่ะมันก็ไร้ค่าเนาะบางทีมันเป็นเรื่องส่วนตัวนะความสุขที่ทุกคนจะให้คุณค่าหรือแลกเปลี่ยนมันมาด้วยสิ่งใดแต่ว่าถ้าเกิดจะมาในมิติทางจิตวิญญาณนะฮะอันหนึ่งที่เราอยากชวนมองแบบใหญ่ๆเลยก็คือความสุขที่อยู่ข้างนอกได้มาจากข้างนอกหาซื้อมาไปที่นั่นมาที่นี่แสวงหาความสุขที่อยู่นอกตัวกับอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นความสุขที่อยู่ด้านในหนึ่งนั้นคือความสุขด้านนอกอีกหนึ่งนี้คือความสุขที่อยู่ข้างในด้านนอกก็คืออย่างเช่นพวกวัตถุหรือว่าคนรักใช่ทุกอย่างที่อยู่นอกตัวเราออกไปอันเนี้ยมีค่าใช้จ่ายต่างกันไปแหละอาจจะแพงมั่งถูกมั่งหรือว่าอยู่ที่กำลังทรัพย์กำลังเงินหรือความสามารถของเธอเนาะที่จะไขว่คว้าหรือได้มันมาอันนี้คือความสุขด้านนอกแต่พี่ป้อมกำลังเชิญชวนดีกว่านะให้ลองมองดูอีกด้านหนึ่งข้างในซึ่งก็มีความสุขที่ล้ำค่าและยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ทรงคุณค่าและมูลค่ามากมายค่ะอยากเจอจังเลยค่ะความสุขที่อยู่ข้างในเนี่ยค่ะหายากไหมคะหาง่ายยิ่งกว่าข้างนอกอีกค่ะเพราะหนึ่งมันไม่มีค่าใช้จ่ายสองมันไม่ต้องแบบเดินทางออกไปหรืออาจจะไม่ต้องช่วงชิงกับใครที่หลายๆคนอยากได้อันเดียวกันแล้วมันมากมายเสียจนไม่มีวันหมดและก็สามารถแบ่งปันไม่รู้จบแล้วที่ยิ่งไปกว่านั้นไอ้ความสุขข้างในถ้าเธอสามารถแบ่งปันกระจายมันออกไปได้มากแค่ไหนมันก็จะเพิ่มพูนโอ้ยแม้มูลค่านะเนี่ยมูลค่าเพิ่มเลยนะถ้าเราจะเข้าใจจริงๆว่าความสุขข้างในคืออะไรคืออย่างไรและวิธีไหนการที่เราจะได้มันมาสนใจไหมน่าสนใจมากอย่างนี้ คือไม่เคยมีใครมาสอนแบบเรื่องอย่างนี้มาก่อนหรอกครับในโรงเรียนก็ไม่มีแน่นอนต้องผ่านประสบการณ์ตัวเราเองอะพี่ป้อมมันไม่ได้หาได้ง่ายๆเลยอะค่ะพี่ป้อมเชื่อว่าในความเป็นจริงอะค่ะมันก็มีให้เราเห็นได้เรียนได้รู้อยู่เยอะเลยนะรอบๆเรามันอาจจะเป็นคนละชุดภาษาเนาะวิธีอธิบายหรืออะไรก็ตามอะแต่จริงๆมันกำลังหมายถึงสิ่งเดียวกันการกลับเข้าไปข้างในเนาะไม่ว่าจะเป็นสายที่เขาเรียกกันว่าการฝึกสติทำสมาธิการสันโดษเนาะการได้ให้เวลากับตัวเองหรือแม้กระทั่งใช้ในคำภาษาที่แบบเดี๋ยวนี้ใครๆก็รู้จักนะกลับมารักตัวเองไม่รักตนเองนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็รักตัวเองมันแปลกข้างนอกนะแปลกนะตัวเองอ่ะเดี๋ยวนี้มันแปลกเนาะเมื่อก่อนแบบฉันเนี่ยอยู่ตรงนี้นะแล้วก็เธอก็อยู่ตรงนั้นแต่ตอนนี้มันสวิตช์แล้วมันกลับกันเขาอ่ะต้องเธอนะเขาต้องอยู่ตรงนู้นเขาอ่ะแล้วตัวเองไปอยู่ทางนู้นมันกลับกันแบบนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องน่าสนุกสนานด้วยที่ว่าความสุขที่นอนแนบแน่นนิ่งรอเราอยู่ข้างใน
กลับไม่ถูกมองเห็น แล้วผู้คนก็กระโดดโลดเต้น ตามหาความสุขที่ไกลตัวออกไปแถมมีมูลค่าที่ต้องจ่ายด้วย เมื่อกี้พี่ป้อมพูดว่าการต้องกลับมาอยู่กับตัวเอง การต้องใช้การ หลายๆ นั่ง วิ ส ธี มา เล ธิ ย พวกเนี้ยมันเหมือนต้องใช้ความเงียบความสงบเป็นคีย์หรือเปล่าเพื่อจะ ก็มี ได้กลับ ทั้งแบบที่ใช้ความเงียบความสงบและบางครั้งก็อาจจะไม่ได้ต้องใช้แบบนั้นก็ได้เนาะเช่นไปอยู่ในชายหาดที่เสียงคลื่นซัดสาดตลอดเวลาโอ้อย่าได้ถามถึงความเงียบไม่มี หรือในไปนอนกลางป่าที่แบบมีบทเพลงแห่งเจ้าตัวน้อยกระพือปีกเสียงส่งเสียงลิงกรีดเลไลไม่ได้มีความเงียบอยู่ตรงนั้นเนาะแต่มันมีความสงบและมีความสุขซ่อนอยู่ในนั้นด้วยเช่นกันดังนั้นจริงๆจะถามว่ามันต้องสงบไหมมันต้องเงียบไหมมันก็ใช่ด้วยนะอย่างนั้นนะแต่ไอ้ที่ไม่ต้องเงียบแล้วก็ไม่ได้ต้องอยู่ในอาการที่ต้องแบบโอ้ยนิ่งๆมันก็สามารถได้มาซึ่งความสุขได้ด้วยเหมือนกันจริงๆแล้วพี่อ้นถึงบอกว่าความสุขมันเป็นเรื่องง่ายได้ง่ายมากเหมือนกล้วยนี่เลยเป็นเรื่องกล้วยเป็นเรื่องกล้วยแต่ประเด็นก็คือว่าบางทีเราไม่รู้จังหวะเวลากล้วยก็จะยากขึ้นถ้าเราจะไปคว้ามาตอนมันดิบเนาะมันก็จะไม่ง่ายแล้วนะ ที่จะได้ลิ้มรสอันหวานชื่นของกล้วยความสุขก็เหมือนกันถ้าเรารู้จังหวะเวลาแล้วเราก็รู้วิธีที่ถูกต้องในการได้มาคำว่าได้มาตรงนี้ไม่ใช่ได้มาจากข้างนอกเนาะคือได้มาคือได้ประสบการณ์ที่มันจริงๆมันรอเราอยู่ที่จะรับรู้หรือสัมผัสกับมันความสุขเป็นคุณลักษณะด้านในทุกมนุษย์มีอยู่แล้วในตนเองเพียงแต่เมื่อไหร่ใครที่สามารถเข้าใจถึงจังหวะเวลาที่ถูกต้องแล้วก็เข้าไปจับจองหรือคว้ามันมาเพื่อจะเกิดประสบการณ์ภายในพี่ป้อมช่วยยกตัวอย่างแบบที่พี่ป้อมใช้อยู่ง่ายๆสักหนึ่งวิธีได้ไหมคะง่ายๆสักหนึ่งวิธีที่พี่ป้อมใช้อยู่เสมอและเป็นประจำทุกวันได้ใช้เพื่อได้มาซึ่งความสุขคือการชื่นชมไม่ได้หมายถึงว่าชมเธอสวยจังอันนี้ดูสวยอันนี้ดูแพงไม่ใช่คำว่าชื่นชมตรงนี้คือการเห็นคุณค่า appreciate การเห็นคุณค่ามันก็มี2เรื่องด้วยเนาะเห็นคุณค่ากับเราให้คุณค่ามันต่างกันยังไงคะมันต่างกันตรงที่ว่าไอ้ความสุขบางอย่างเนี่ยมันโชว์ตัวเองแล้วเราถึงจะไปเห็นแล้วเราเลยเห็นมันหรือคนเขากำลังเล่นอะไรกันอยู่แล้วเขาหัวเราะเริงร่ากันเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอ้ไอ้กิจกรรมเนี่ยมันให้ความสุขเนาะสมมติว่าเป็นเกมหรืออะไรที่เขาเล่นกันแล้วโอ้มันดูสนุกมีเสียงหัวเราะมาแต่ไกลเลยเดินมาแล้วโอ้โหพอเข้ามาใกล้ทุกคนแบบยิ้มกันหมดเลยอ่ะอันนี้มันโชว์ตัวเองเลยเนาะใช่ไหมความสุขนั้นมันเปล่งประกายแต่อีกประเภทหนึ่งเป็นความสุขที่เกิดจากอันนี้คือเราเห็นค่าใช่ไหมเห็นมันเปล่งประกายอยู่เราก็ไปหามันกับอีกอันนึงคือมันไม่ได้โชว์แบบนี้แต่มันอยู่ที่เรามองเห็นคุณค่าหรือว่าเราได้มอบหรือให้คุณค่ากับมันเราตีความมันไปว่าสิ่งนี้มีคุณค่ากับเราใช่เราให้มูลค่ากับมันด้วยการรู้ค่าหรือเห็นคุณประโยชน์บางอย่างในสิ่งที่วางอยู่ตรงนั้นอย่างเช่นอะไรบ้างคะพี่ป้อมอย่างเช่นเราไปนั่งอยู่ชายหาดแล้วทะเลก็ส่งคลื่นกระทบฝั่งมันก็ส่งเสียงดังอยู่อย่างนั้น แต่ถ้าใครบางคนไปนั่งแล้วก็เกิดการใคร่ครวญคุ้นคิดแล้วก็พบว่าชีวิตเป็นดั่งผืนทรายที่เรื่องราวมากมายซัดสาดเข้ามาจะเสียงดังสักเพียงใดสุดท้ายก็กลืนหายไปในผืนทรายโอ้มันเริ่มมีมูลค่าแล้วนะชายหาดที่มีคลื่นซัดบนผืนทรายมันกำลังบอกฉันถึงความหมายของชีวิตที่ทุกวันมีอะไรสาดซัดเข้ามาแต่ถ้าเกิดฉันมีจิตใจดั่งผืนทรายฉันก็เพียงซึมซับรับรู้สิ่งนั้นแล้วสุดท้ายมันก็จากหายไปไม่มีอะไรค้างคาไม่มีอะไรต้องคร่ำครวญไม่มีอะไรทุกข์ทนเจ็บปวดทรมานนานเกินไปทุกอย่างเพียงแต่มาแล้วก็ผ่านไปถ้าอย่างนี้การนั่งอยู่แค่ตรงหาดทราย แล้วฟังเสียงคลื่นซัดก็เริ่มมีมูลค่านะมันจะเริ่มโอ้ยถ้าเราเข้าใจชีวิตได้แบบนี้มีความสุขนะเนี่ยชีวิตมันก็อย่างนี้เหรอทุกอย่างก็โอเคนะถ้าเกิดใครบางคนงดงามมาอยู่ในชีวิตเราชั่วครู่หนึ่งแล้วเขาก็จากไปแต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็จะมีอีกใครอีกคนนึงก็มาแล้วเดี๋ยวเขาก็บรรเลงเพลงของเขาแล้วฉันก็ฟังแล้ววันนึงเขาก็จากไปหรือถ้าเกิดจะมีใครบางคนมันมาตะโกนก็ไม่เป็นไรหรอกนะเพราะเดี๋ยวเขาก็จากไปด้วยเช่นกันใช่ไหมบทเรียนของผืนทรายกับท้องทะเลนี่ก็กำลังสอนเราถึงอะไรก็ตามที่มาแล้วก็จะจากไป
ไม่มีอะไรคงอยู่หรือสถิตสถาพรทั้งความสุขและความทุกข์ดังนั้นแม้กระทั่งความสุขในวันที่มันล่ำลาก็เพียงเพื่อเปิดโอกาสให้ความสุขแบบอื่นๆเข้ามาไม่ใช่หรือ เราจะได้เปลี่ยนรสชาติของความสุขมันมีหลายแบบเนาะความสุขอันมาจากความรักความสุขอันมาจากการอยู่ในความสงบนิ่งความสุขในการรู้สึกถึงความพึงพอใจความสุขในการได้มาความสุขในการเป็นผู้ให้ผู้เสียสละโอ้มันมีลีลาของมันนะความสุขอ่ะทำไมเราจะยึดอยู่อันเดียวแล้วดังนั้นความสุขหนึ่งมาแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปแล้วเดี๋ยวก็มีความสุขใหม่ๆเข้ามาแล้วเวลาอีกความทุกข์ซัดสาดเข้ามาก็ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวมันก็ไปเหมือนกันมันไม่มีอะไรคงอยู่เป็นนิรันดร์กับเราได้จริงๆหรอกดังนั้นเราควรจะมีความสุขกับทุกนาทีของชีวิตกับทุกลมหายใจที่มีเข้าแล้วก็ออกไปมาแล้วก็จากจรเป็นสุขเธอเป็นสุขเธอ ซาบซึ้งกินใจมากค่ะพี่ป้อมนี่คือคุณค่าที่เรามอบให้กับทุกสิ่งที่เราพบเจอถ้าเรามองหาเราก็จะเห็นมันสามารถกด subscribe ติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ของเราได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ